ดูคอมเมนต์ใน YouTubeปอบมือจ้าสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆของ The Star Pop นะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Pop Live ในวันนี้เรามากันแบบสดๆไม่ได้อัดเทปอะไรล่วงหน้าไปเลยนะแล้วเป็นการเสียเวลาเพราะเมื่อกี้ติดฝนกันมานานแล้วนะครับผมสวัสดีตอนนี้ใน YouTube มีอยู่ประมาณ100 กว่าคนนะครับแล้วก็ที่ Facebook มีอีกประมาณ100 กว่าคนเหมือนกันรวมๆกันก็ประมาณ1,000 กว่าคนพอดีบวกเลขไม่เก่งเป็นคนบวกเลขไม่เก่งขอต้อนรับครับ2 นักแสดงและ1 ผู้กำกับจากซีรีส์นิทานพันดาวครับสวัสดีครับสวัสดีครับจบปรบมือครับปรบมือเยี่ยมวันนี้คนเราน้อยแต่เราต้องไฮนิดนึงแบบว่าวันนี้ข้างหลังเราแบบติดฝนกันสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีคุณนุ้ยครับ วันนี้เรามีทางน้องเอิร์ธน้องมิกซ์แล้วก็พี่ออฟนะครับผู้กำกับให้เกียรติกับเราด้วยในวันนี้ขอต้อนรับอย่างป๊อปไลฟ์อย่างเป็นทางการครับ
ซีรีส์นิทานพันดาว ใครๆเขาก็บอกเขาว่าเป็นแบบซีรีส์วายฟอร์มใหญ่ ไม่มีแต่ดิฉันนี่แหละที่บอก ว่าด้วยเรื่องของผู้ชายที่ต้องผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ และได้รับโอกาสเพื่อจะนำโอกาสนี้ไปทำอะไรให้ใครสักคนหรือสถานที่แห่งหนึ่งถามพี่อ๊อฟก่อนเลยครับทำไมต้องเป็นเรื่องนี้ถึงหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทำเป็นซีรีส์ครับ ขอบคุณสำหรับคำถาม อันนี้ไม่ต้อง อันนั้นไม่ต้อง จริงๆเราอยากทำนี่เราอยากทำคู่กรรมเราอยากทำโกโบริมารักกับวนัทที่เป็นเสรีไทย ได้นะ ได้นะได้ไหม ชอบอันนั้น คือ ดี เซนส์ซีรีส์วายอันนั้นนะหัวเราะเฮ้ย ผมชอบ ทางนี้ได้นะ อยากเห็นเลยอยาก ทาง เห็ นี้ น ได้นะ เออ ก็จริงๆ คงต้องบอกว่ามันก็เหมือนกับการเลือก IP เรื่องนิยายทั่วๆไปอะครับว่ามันมีนิยายเรื่องไหนที่น่าสนใจในฐานะที่เราเป็นทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้กำกับด้วย เราก็ใช้วิธีในการอ่านนิยายนี่แหละแบบปกติเลยทีนี้มันก็จะมีคำแบบเคยได้ยินคำว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันเห็นหน้าหนังว่ะอะไรอย่างนี้ไหมถ้าภาษาหนังเราเรียกว่ามันเห็นหน้าหนังแต่สำหรับเราเห็นเรื่องนี้เราเห็นทางละครเวลาเราอ่านนิยายเราจะวัดตัวเองว่าเรื่องนี้เราเห็นทางละครหรือเปล่าอะไรเงี้ยพออ่านเรื่องนี้ไปนิดนึงแล้วก็แบบไอความรู้สึกที่ได้อ่านมันทำงานกับเราว่าแบบเฮ้ยเราเห็นทางละครเรื่องนี้ว่ะความขัดแย้งคู่แบบนี้เซตอัพเรื่องแบบเนี้ยเรื่องนี้มันตบมือแล้วต้องตบมือแล้วเรื่องนี้มันแบบเรื่องนี้มันควรที่จะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพครับใช่ในตอนนั้นนะในสักปีอะไร59มั้งประมาณปี59 60ประมาณเนี้ยตั้งแต่ตอนนั้นน่ะก็คือแบบเฮ้ยเจอของดีรู้สึกดีใจตื่นเต้นมากก็เก็บของดีนี้ไว้อะไรเงี้ยก็รอจนวันที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมนักแสดงหาแคสที่พร้อมโลเคชั่นอะไรที่ได้อะไรเงี้ยก็เนี่ยเพาะบ่มมาจนถึงวันนี้มันเลยถูกเรียกว่านิทานพันปีใช่ครับซึ่งแบบก็เป็นที่มาว่าทำไมเลือกเรื่องนี้มาทำนะซึ่งแฟนคลับทุกคนไม่ต้องรอแล้วเพราะเขาฉายไป2 ตอนแล้วนะครับเรื่องเป็นพันปีแล้วแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวจะจบแล้วนะให้รีบดูนะไม่ดูเดี๋ยวไม่ทันด้วยนะมีคนถามมาว่าซีรีส์มีกี่ตอนมี2 ตอนค่ะมี2 ตอนด้วยครับมันน้อยไปโอเคมาทั้ง2 นักแสดงนำของเราครับน้องลองมิกซ์สวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีครับเป็นอย่างมิกซ์เป็นหน้าใหม่ยังไม่เคยเห็นผลงานอย่างจริงจังส่วนนี่หลายๆเรื่องแล้วพอครั้งแรกที่พี่ออฟชวนมาบอกว่ามาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ให้หน่อยรู้สึกไงกันบ้างโมเมนต์นั้นทำอะไรกันอยู่พี่ออฟโทรไปหาหรืออะไรยังไงนี่คนนี้มีเรื่องเล่าตอนแรกเลยที่พี่ออฟบอกว่าจะมีซีรีส์ให้มึงเล่นเราก็ดีใจมากเราอยากรู้ว่าเรื่องอะไรวะจะเป็นบทอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพี่ออฟพูดเปรยคำหนึ่งว่าบทนี้จะเป็นบทพิสูจน์ตัวมึงเองแล้วก็ให้คนอื่นเห็นว่ามึงสามารถทำงานในวงการได้อย่างสบายก็เลยไม่รับแล้วพอมันมีแล้วผมกับพี่ออฟเนี่ยนัดกันดูละครเวทีเรื่องหนึ่งอยู่ในร้านแบบว่าก่อนที่จะดูละครเวทีอยู่ในร้านอาหารเหมือนนัดไปเดทโรแมนติกเหมือนนัดไปเดทโรแมนติกคือมีแสงไฟมีแบบมีเทียนอะไรอย่างเงี้ยเลยผมเดินเข้าไปสวัสดีครับก่อนเห็นแล้วแหละพี่ออฟแบบนั่งรออยู่แล้วก็เกรงใจเรามาสายไงเราติดธุระอยู่สารภาพกันตรงนี้แหละว่ามาสายใช่แล้วทีนี้ก็พี่ออฟก็เลยหยิบหนังสือพร้อมพวงมาลัยพวงมาลัยใช่หนังสือนิทานพันดาวเป็นนิยายฮะผมก็เลยจริงเหรอพี่ฉันจะได้เล่นเรื่องนี้จริงๆเลยจริงเหรอพี่เพราะว่ามันเป็นบทที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าโหแม่งชอบมากๆแล้วก็ทัชกับตัวละครตัวนี้มากๆกับตัวละครอื่นๆด้วยผมก็ดีใจเข้าไปกอดพี่ออฟเลยแล้วก็ผมก็งงว่าผมก็ถามว่าพี่ออฟคิดยังไงถึงได้เลือกผมมาคำตอบก็คืออย่างแรกเลยคือกายภาพหน้าคมหุ่นดีผิวเข้มแล้วนี่โอเคแล้วก็ก็พราวนิดนึงแล้วอะไรนิดนึงก็แล้วพอคุยลึกเข้าไปอีกก็ผมถามเขาว่าแล้วข้างในตัวละครเขารู้สึกยังไงผมแตกต่างจากผู้ผามากเลยนะเขาบอกว่าไม่เป็นไรมึงเดี๋ยวกูช่วยเองเดี๋ยวกูจะตบมึงให้เป็นผู้ผาที่ดีที่สุดแล้วเรียกพวกกูมึงออกอากาศได้ทำไมวันนี้ก็เป็นหลายคำแล้วเนาะมันคือทักสบายทาง YouTube ก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าแฟนนิยายแบบเราคือตื่นเต้นมากตอนรู้ว่าดีเอิร์ธเล่นนะครับคุณกัญญารัตน์ไอเรื่องเอานิยายให้เขาอะเข้าใจได้พวงมาลัยเอาไปทำไมพวงมาลัยนี่ไงนี่คือไม่เล่าพวงมาลัยถ้าจำไม่ได้วันนั้นเป็นวันเกิดเขาแล้วก็รู้สึกมันคือใช่วันเกิดผมเนี่ยเป็นของขวัญที่แบบเราอยากแบบเฮ้ยของขวัญที่ที่สุดแล้วก็เอาไงวะขอก็ไม่มีตอนนั้นก็เอาผ้านี่แหละ
ผ้ากันเปื้อน เพื่อนด้วยผ้ากันเปื้อนด้วยใช่ ข้างหน้านั้นมีคนมาขายพวงมาลัยพอดี ก็ออกไปเอาเนี้ยแทนโบแล้วกันก็ไปซื้อพวงมาลัยเข้ามาเขาก็ตีความว่ามันต้องเป็นเกี่ยวกับอะไรไทยๆเป็นดอก ผม ไม้ ก็ไม่ได้ถามแบบนั้นอยู่ว่ามันซ่อนความหมายอะไรไว้ ห่อให้มันดูสวยงามอะไรอย่างเงี้ยพวงมาลัยมันก็เข้าตีความเป็นอย่างนั้นแหละดีแล้วเราว่านะ ดีเป็นคนดี ผมว่าลืมเก็บดีเทลว่าพี่ออฟต้องห่อเป็น ห่อด้วย ผ้ากันเปื้อน ผ้าห่อด้วยผ้า ใช่แล้วก็ ห่อด้วยผ้า ก่อนข้างบนผ้ากันเปื้อนมีพวงมาลัยวางอยู่ จริงๆวันนั้นเป็นวันเกิดเขาแหละแล้วก็เป็นวาระที่ดีพอดีก็รู้สึกว่าก็บอกว่านี่มันคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะหาให้แกได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ดีปรบมือค่ะ ปรบมืออีกแล้วเหรอ ใช่ไหมส่งเขาปรบมือนี่แหละน่ารักมาทางคุณนี้ดีกว่า คุณมิกซิล ครับ ยังไงครับ ครั้งแรกที่พี่ออฟชวนมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ทำอะไรอยู่โมเมนต์นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง จริง ๆ วันนั้นอ่ะผมคุยโทรศัพท์กับพี่เอิร์ธอยู่ เขาเป็นคนชวนผมมาเล่นเรื่องนี้ อ๋อ ให้ผมมาแคส ใช่ ใช่ ครับ แล้วอีกวันหนึ่ง ในไทม์ไลน์เดียวกัน ใช่ นั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่ในคืนนั้นด้วย พี่ ใน ออฟก็ส่ง ไทม์ไลน์เดียว ข้อ กัน ความ ทำอะไรเดียวกัน ไปหา ใช่ พี่เอิร์ธว่าแคปหน้า IG ผมแล้วก็บอกว่า อืม คนนี้ใครรู้จักไหมชวนมาแค เพ ส ราะว่าเห็นฟอกันเห็นฟอกัน ใช่ ไม่เบานะเราอ่ะ หมายถึงการแคป ตาถึง หมายถึงการแคปหน้า แคปหน้าจอ คือเราหาตัวละครครูเทียนเยอะมากครับ จากในค่ายเองเราแคสติ้งแบบ เกือบจะหลายคนมากที่ดูแล้วมันมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังไม่ใช่สักทียังไม่ใช่สักทีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบผ่านไปเกือบ10 คนแล้วอ่ะแล้วที่สำคัญต้องขอบคุณเอิร์ธทุกคนที่เข้ามาแคสติ้งอะครับเอิร์ธจะเป็นคนมาแคสเองด้วยตัวเองหมดเลย ใช่ก็อยากรู้ด้วยว่าคนไหนที่เล่นกับเราแล้วรู้สึกโอเค แล้วก็พี่ออฟเห็นอะไรในตัวคนนี้ พอละเล่าต่อเขาอยากฟังเธอพูด ใช่ก็คือผมกับพี่เอิร์ธรู้จักกันมาตั้งนานแล้ว ครับ แล้วก็เหมือนแคสอัพกันตลอดอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นด้วยอะไรก็ไม่รู้เขาทักมาหาผมแล้วก็โทรศัพท์มาหาผมว่า โทรไปเลย ใช่โทรมาเลยว่าแบบ ครับ เนี่ยมีซีรีส์เรื่องหนึ่งเขาได้เล่นเป็นพระเอกนะ เขาได้เป็นพระเอกนะเขาก็บอกว่าอยากให้มาเล่นด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าบุคลิกผมแบบค่อนข้างที่จะตรงกับในเรื่องอะไรเงี้ย ผู้เส ใช่ ถียร แล้วอีกวันหนึ่งพี่ออฟหลังจากที่พี่ออฟคุยกับพี่เอิร์ธไปแล้ว อีกวันหนึ่งก็เหมือนแบบมีพี่ที่ติดต่อผมมาว่ามาแคสนะ วันนี้ผมก็โอเคแล้วพอเปิดเข้าไปในห้องก็เจอเขานั่งอยู่ เซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์มาแคสเอง ยกป้าย ยกป้าย เข้าทีม 10 ท่า ผ่านครับผ่านครับ ซึ่งใครแฟนๆที่ได้ชมตอนแรกและตอนที่ 2 ไปแล้วนะครับ ก็จะพอได้เห็นว่าความใหม่มันมีอยู่ มันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้พี่กวงสารภาพของเราไปแล้วว่าเพิ่งดูเมื่อเช้า ใช่ครับ เป็นไง ไม่ต้อง ครับ บอกเขา เป็นไง นะ ครับ เราไม่ต้องบอก มันดูไม่ทำ เอา กั เหร น อ บ้านเว้ย เอาเหรอมากเอาขอโทษค่ะ เป็นไงบ้างพี่ ดูแล้วชอบใช่ไหมค ช รั อบครับชอบเดี๋ยวจะกลับไปดูต่อทันที มีอะไรที่พี่รู้สึกว่าแบบ คืออย่างพี่กวงที่เราเคยคุยกันนะปกติพี่กวงก็ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์วายได้ดู ใช่ เพราะ ใช่ เราคู่กัน ใช่ แล้วพอมาเป็นเรื่องนี้รู้สึก มาดู ไง เพ บ้าง ราะเนี่ยเริ่มทำรายการป๊อปไลฟ์เลยได้ดูมากขึ้น เริ่มเวลานั่งใกล้ๆผู้ชายเริ่มรู้สึกใจเต้นอะไรบ้างไหมครับ ว่า ในนั้นนี่ไม่เราวัดความแบบ มัน ความ เพิ่มขึ้นมาเลย ความ จ เข้า ริง ใจ ๆมันเรียกอย่างนี้มันไม่ได้เป็นความรู้สึกของผู้ชายกับผู้ชายมัน ใช่ เป็นของสิ่งที่เราสนใจ ครับ เราเรียก ครับ แบบนี้มันดีกว่าอะไรอย่าง ครั เงี้ย บ ผมเวลาเจออย่างเงี้ยหลาย ๆ คู่ ครับ ที่ผมเจอมาเพราะผมจะรู้สึกแบบสนใจมากขึ้นทั้งตัวบททั้งตัวตนของทุกคน ครับ อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย หูตอบดีจังเลยล่ะ นี่คือพี่ชายของดิฉันเอง พวกเรา เรา ฝาก เมื่ ผ อ ล กี้ถามเรื่องว่าสนใจอะไรใช่ไหมที่ดู ผมสนใจอย่างแรกคือโปรดักชันมันสวยมาก ครับผม ดีมากแต่ว่าด้วยความที่ผมแบบเพิ่งดูไปน้อยมาก สิ่งที่ผมสน เพ ใจ ราะว่ามันก็มีน้อยมากด้วยครับ มันยังมีมาน้อยมากครับ สิ่งที่ผมสนใจที่สุดคือผมชอบอันเนี้ยอาจจะต้องขอบคุณตั้งแต่ตัวนิยายด้วยมั้งผมชอบการตีความของการเปลี่ยนหัวใจที่นุ้ยบอกแต่ตอนต้น มันเหมือนแบบการมันไม่ได้เปลี่ยนแค่หัวใจอย่างเดียวมันคือการเปลี่ยนชีวิตแล้วมันคือการให้โอกาสของการแบบให้ทำสิ่งหนึ่งไป ให้คนหนึ่งไปทำอีกสิ่งหนึ่งแทนอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าประเด็นเนี้ยมันน่าสนใจในการแบบสื่อซิมโบลิกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ชอบก็อยากติดตามต่อ ไงปรบมือให้คุณกวงค่ะ นี่ครับ ทำไมพี่เป็นคนถึงสัมภาษณ์อย่างเงี้ย เราไม่รู้เหมือนกัน แมทเทียลมันเอื้อให้ทำอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่ผมบอกตอนที่อ่านแล้ว ที่ แบบ อ่านใช่ไหม โหมิติของนิยายเรื่องนี้มันเยอะดีเนาะนอกจากความรักโรแมนติกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะบอกเล่าอะไรได้เยอะดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องมันดัน นอกจากโรแมนติกมันดันให้เข้มข้นได้ ครับ หลายประเด็น ผมเดาว่ามันน่าจะมีประเด็นทางสังคมเยอะขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมันจะเข้มขึ้นไปเรื่อยๆครับ อย่างน้อยพี่กวงเปิดใจดูอะคือหนูดีใจมาก เพราะว่า ได้ คือจริงๆ ถ้าใครเป็นเพื่อนๆกันในออฟฟิศก็คือดิฉันก็จะเดินไปดูยัง บางคนดูซีรีส์เกาหลีจบแล้วมันจบพอดี ดูนี่ต่อดิสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็อยากให้ลองเปิดใจกันดู เหมือน
ฟีดแบ็ที่ได้ยินมาคือมันดูง่าย มันค่อนข้างปลอดภัยมันแบบมันดูเป็นเหมือนละครอบอุ่นเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือแม่ค้าข้าวแกงที่แบบกินประจำอะเขาก็ทักมา เฮ้ยน่ารักกันนะ แล้วก็ดีใจที่มันไปถึงกลุ่มคนดูที่จริง ๆ ไม่ใช่กลุ่มทาร์เก็ตสาววายจริงๆอ่ะเขาก็ยังดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากครับคุณบัว ใช่ฮะประเด็นนี้จริงฮะเพราะว่าอย่างผมรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกทวีตว่ามันเป็นในเนี่ยเป็น ซีรีส์ BL ซีรีส์อะไรเลย ครับ นะฮะมันเหมือนแบบนั่นแหละผมโฟกัสประเด็นการแบบเปลี่ยนหัวใจ มันจะเป็นใครก็ได้ แล้วก็ให้มันเป็นธรรมชาติเนาะมันคือใครๆมันก็สามารถแบบทำโอกาสเนี่ยได้เหมือนกัน ไม่ครับต้องมีโรคหัวใจครับ เราต้อง ไม่ใช่ใครๆทำได้ ไม่ ค ใช่ รับ หมายถึง ไม่ใช่ใครก็จะเป ห ลี่ มาย ย น ถึง หัวใจ แบบ หรอ การรับโอกาสจากคนอื่นมา ซึ่งอันนี้มันเป็นคำถามที่ผมคิดเอาไว้ตอนที่ดูขึ้นมา ครับ เหมือนกันลองเปรียบเทียบตัวเองกับตัวละครในเรื่อง ครับ ในเรื่องเขาเปลี่ยนหัวใจใช่ไหมแล้วก็ทำโอกาสที่คนที่เสียชีวิตไปแล้วไม่มีโอกาสได้ทำในชีวิตนะอาจจะไม่ถึงขนาดต้องเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ เราทั้ง3คนรู้สึกว่าเคยรับโอกาส หรือว่าต้องทำตามโอกาสของใครแทนนะฮะรับโอกาสของใครคนใดคนหนึ่งมา เพื่อที่สักวันหนึ่งนอกจาก drive ชีวิตของตัวเองด้วยความรู้สึกของตัวเองแล้วเรา drive ด้วยความรู้สึกของคนอื่นด้วยเหมือนกัน โอกาสของคนอื่นความหวังของคนอื่นด้วยเหมือนกันมีบ้างไหมครับ ขอบคุณสำหรับคำถามเนี่ยคำถามนางงามมาแล้ว ชอบ จริงๆมันคำถามมันค่อนข้างลึกเนาะผม ใช่ เท่าที่นึกออกผมก็คงเป็นเรื่องของการให้โอกาส กับ น้องๆในทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าที่เป็นรูปธรรมอ่ะเนาะก็คือเราให้โอกาสในการเขาที่ได้ทำงานอะไรแบบที่แบบเขาเดินมาบอกว่าเฮ้ยเขาอยากทำอันนี้มากเลยอะเขามีแพชชั่นในสิ่งนี้มากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยเอาสิลองดูเอาเลยอะไรเงี้ยเหมือนอันนี้อาจจะเล่าเรื่องส่วนตัวเหมือนวันที่ผมได้โอกาสอันนี้ จริงๆแล้วผมไม่ได้มาจากสายละครแบบ 100% เลยครับผมก็มาจากสายแบบทำค่อนข้างหลากหลาย แล้ววันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ต่อไปเดี๋ยวเราต้องออกแน่เลยเราก็เดินไปบอกเจ้านายเราว่าพี่ครับผมอยากทำละครเขาบอกว่าอะไรนะทำเลย โดยไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรมาก่อนแบบทำได้ไม่ได้อะเขาถามว่าทำอะไรได้ผมมั่นใจว่าผมทำละครได้ทำเลยนั่นคือจุดเริ่มต้นของการแบบมาอยู่ในสายงานนี้อะข้อนี้คือตอบตรงคำถามเลย ตอบ นะ ฮะตอบเนี่ยมันคือ เนี่ยผมได้โอกาสนี้มาแบบเนี่ยแล้วก็มันเป็นจุดที่เปลี่ยนชีวิตในสายอาชีพการงานเลยเหมือนกันครับ เราได้โอกาสเราก็เลยจะส่งโอกาส ใช่ ต่อมา ใช่ส่งต่อโอกาสให้น้องๆที่ นี่แหละ เราดูแลอยู่อะไรเงี้ยครับ มงยังคำถามนี้มันก็ มงเลยเหรอ แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะปรบ ปรบมือ เฮ้ยวันนี้พี่กูชวนปรบมือว่ะ หนุ่ยไม่ปรบอ่ะ เอาเหรอโอเคอ่ะมิกหรือเอิร์ธก่อนดีครับ ของผมเป็นถ้าถามว่าได้รับโอกาสในด้านไหนคือของผมน่าจะเป็นด้านของครอบครัวครับ เพราะว่าผมอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยสนิทกับพี่สาว ไม่ค่อยสนิทกับแม่ ครับ แต่ยังมันมีเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่าผมได้รับโอกาสตรงนี้มากเลยคือ ตอนที่แม่ผมพูดกับผมว่าโลกเนี้ยมันโหดร้ายมาก จงใช้ชีวิตอย่างมีสติเท่านั้นแหละผมรู้สึกว่าแค่คำนี้มันแสดงให้เห็นว่าแม่เขาเป็นห่วงผมมาก ทุกคนเป็นห่วงผมจริง ๆ แล้วผมก็ใช้ชีวิตอย่างนึกถึงคำนี้ตลอด ว่าต้องมีสตินะเวลาจะทำอะไรไม่ว่าจะทำงานกับพี่ออฟไม่ว่าจะทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยต้องมีสติทุกครั้งในการใช้ชีวิตและบวกกับสิ่งที่ในการทำงานตอนนี้ผมกำลังอินกับการทำงานมาก เราใช้คำแม่ที่แม่สอนนี่แหละนำขับเคลื่อนชีวิตเราไปในทางที่ดีครับก็คือโอกาสของคำของแม่บอก อ่ะปรบมือให้ดีเอิร์ธครับ ก่อนที่ดีเอิร์ธจะเสียงสั่นไปมากกว่านี้ดิฉันกำลังมองหาว่าทิชชู่อยู่ไหน ไม่สาว เดี๋ยวมา ครับ อ่ะมิกครับ พอมาพี่เอิร์ธพูดอย่างเงี้ยคือจริงๆผมก็คิดจะพูดเรื่องครอบครัวแหละ คือก็ต้องบอกก่อนว่า ผมว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกัน ครอบครัวผมก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรมากอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมีคุณแม่แล้วก็พี่สาวที่อยู่ข้างๆผมมาตลอดอะไรเงี้ย เด็กสั้นอีกแล้วเนี่ยสองคนนี้ก็เป็นคนเซนซิทีฟกับครอบครัว คือ นี่ออกฮะ ต้องบอกก่อนว่า คือคุณแม่ก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่แบบ ไม่ได้มีการศึกษาที่สูงมากนักอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาสามารถส่งพี่สาวผมจนจบส่งพี่ให้ไปอยู่แบบต่างประเทศไปทำนู่นทำนี่ได้แล้วว่าส่งให้ผมเรียน ผมไม่เคยขาดอะไรเลยในชีวิตเนี้ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่ดูแลลูกได้ดีเสมออะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับแม่ต่อให้แม่จะร้องไห้เลยแม่ก็แค่หันมามองแล้วก็บอกว่า
แล้วก็ยิ้มให้ผมแล้วก็บอกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวมันจะผ่านไป แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมแบบเห็นแบบนั้นมาตลอดแล้วแบบเขาให้การดูแลการเลี้ยงดูที่ดีเสมอมาอะไรเงี้ยแต่เขาก็ทำให้ผมเห็นว่าชีวิตเรามันมีความสุขได้ต่อให้จะมีปัญหามากมายขนาดไหนอะไรเงี้ยแล้วผมก็จำตรงนั้นมาตลอดทำให้ผมกลายเป็นคนที่มีความสุขกับทุกวันที่มันเป็นอย่างนี้ครับ มีครับปรบมือครับโอกาสที่ดีนะพี่เนาะเหมือนเราได้ใช้โอกาสในชีวิตของเราจากความเหนื่อยยากของคนอื่น ใช่ใช่ มองคนใกล้ตัวคือครอบครัว ใช่ครับ พูดแล้วขนลุกพอก่อนเดี๋ยวร้องตามกันก่อน สัญญาว่าจะไม่ถามอะไรแบบนี้อีกแล้ว ใช่แบบซี เชื่อ เรีย นะ ส ว่า เลย พอเป็นคำถามออกจากแบบคำถามเราต้องคิดเยอะเหมือนกัน YouTube ก็คือบอกว่าไม่ร้องนะมีลูก สวัสดี 400 กว่าคนด้วยนะครับที่ YouTube นะครับคนเยอะวันนี้ YouTube คึกคักมากเลยนะครับ คุยกันเข้ามาได้นะครับผม คุณกัญญารัตน์ครับ ชอบฟังอีกด้านหนึ่งของ Earth Mix แบบนี้นานได้เห็นมุมมองในการเป็นตัวตนของน้องเอ อ๋อง ขอบคุณครับ เขาชมว่าคุณพี่พิธีกรถามดีด้วยนะครับพี่กวน ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ แต่ผมจะไม่ถามเลยนะครับ ทำได้ได้ครับ โอเคอ่ะเราข้ามเรื่องตรงนี้ไปนิดนึง มีเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้เราติดค้างกันอยู่คือเรื่องของโปรดักชันดิฉันได้เซฟภาพมาให้ดูกันสักหน่อย อยากให้เขาเล่าเพราะพี่จริง ๆ แล้วครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าซีรีส์วายที่ผ่านมาที่ทุกคนเคยได้ดูครับจะอยู่ในแบบรั้วมหาลัยอยู่ในที่ทำงานหรืออะไรก็ตามแต่นี่คือซีรีส์วายที่พาตัวเองออกไปอยู่ด้านนอกเดี๋ยวเราลองดูภาพโปรดักชันเขาหน่อยซึ่งต้องบอกว่านี่คือพี่สร้างขึ้นมาใหม่เกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ จริง ๆ แล้วตอนที่เราไป Scout Location น่ะโจทย์แรกเลยคือเราอยากได้ความเรียวของเรื่องนี้ เราก็ไปหาบ้านชาวบ้าน ชาว จ บ้าน ริง ๆ เจอแล้วถูกใจโอ้โหไปบล็อกช็อตโลเคชันกันเนี่ยบ้านกูเทียนนะพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ทางเข้าบ้านจะเป็นทางนี้อะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วประมาณอีกเดือนหนึ่งจะเปิดกล้องลงมาถึง ทีมโลเคชันมาบอกวันที่เราประชุมกันอยู่พี่อ๊อฟเนี่ย ชาวบ้านอ่ะเขากลัวเราอ่ะจะไปเหยียบบ้านเขาแล้วจะไปผิดผีนู่นนี่นั่นโน้นคือเขานับถือผีกันจริง ๆ มีความเชื่อจริงๆอ่ะก็ยังไงอ่ะขออนุญาตไม่ให้แล้วกันนะอ้าวชิป จะเปิดกล้องอยู่แล้วอ่ะเอาไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบกำมือ8ด้านกันหมด แล้วก็ช้อยหนึ่งก็คือแบบบ้านหลังเนี้ยครับคือบ้านเป็นบ้านครูเทียนที่สร้างขึ้นใหม่ ใช่ ในเมื่อมันไม่ได้ของจริงแต่เราชอบความเรียวแบบเนี้ย ก็สร้างมันใหม่วะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นทางนั้นน่ะเราก็ส่งทีมงานขึ้นไปสเกาพื้นที่กันว่าที่ไหนที่มันสร้างได้บ้างอะไรเงี้ยทีมงานก็ไปหาเราก็ไปเลือกเอาที่แบบคล้ายเดิม อยากได้บ้านครูเทียนที่มันต้องสันโดษนะมันต้องแยกออกมาจากคนอื่น ก็จะไปเจอแลนด์มาร์คที่นี่นะครับก็จริง ๆ ก็ไม่คิดฝันว่ามันจะออกมาจริงจังและใหญ่ขนาดนี้พอสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวมันไม่สวยอย่างฝันทำยังไงดีวะเราอยากได้ทุ่งดอกไม้ทำอะไร เราก็เอาปุ๋ยไปโปรยบนเนินตรงนี้ให้หมด เพื่อให้มันได้ภาพของมันคล้ายๆดอกเดซี่อะเนาะ ใช่ อะไร ใช่ สัก ครับ อย่างเนี่ยแต่จริงๆมันเป็นวัชพืชนะ ดอกหญ้า แต่ก็ต้องเลี้ยงเขาไว้ไม่งั้นมันก็จะตายไปเรื่อยๆเราก็เอาให้คนงานให้ทีมงานที่นู่นเราก็เอาปุ๋ยไปโปรยเพื่อเลี้ยงให้มันอยู่ทันเวลาที่เราจะขึ้นไป ตลอดระยะเวลาการสร้างก็โอ้โหถ่ายรูปค่อยมาอัปเดตกันเรื่อยๆ ทุกวันนี้แสงสวยมากเลยมากฮะพอวันถึงเราขึ้นไปจริงๆปุ๊บวันแรกเช้ามาอะไรฝนตกพายุเข้าไม่เป็นไรตกวันเดียวน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีซีรีส์ว่าวไม่เป็นไรเดี๋ยวฟ้าเปิดตก5 วันพวง5 วันติดไม่เห็นพระอาทิตย์ทั้งวัน แล้วทำไงก็ถ่ายจ้ะซีเล่นว่าวมึงไปเล่นในกลางฝนเดี๋ยวกูจัดการเองฝนตกเราต้องถ่ายซีเล่นว่าวกันตอนที่แบบฝนตกอ่ะเท้าก็เลอะขี้โคลนอะไรเต็มไปหมดใช่ป่ะไม่เป็นไรทำเหมือนสนุกไว้เล่นเลยที่เหลือพี่จัดการเองแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเราถอยไม่ได้แล้วไงเพราะเราถอยจนทุกเฟสแล้วเนี่ยนี่คือวันออนแอร์ก็มาจอดแล้วเราพาทีมงานทุกชีวิตทั้งหมดขึ้นอยู่บนนั้นแล้วอ่ะก็บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะไม่ถอยหลังนะถ่ายกูจะถ่ายบิ๊กอาจจะไม่รู้เรื่องหนึ่ง ฮะ ว่ามันจะมีกลุ่มไลน์ที่มีพี่และพี่ออฟและเพื่อนๆอยู่ด้วยกันช่วงถ่ายอ่ะ ครับ พี่ออฟหายไปเลย หายไปแบบเป็นตายลายดีไงบ้างวะอะไรอย่างเงี้ย หายมาที่แบบ15 วันผ่านไปจะมีส่งมาสักรูปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามีคำถามเข้ามาดีว่าแบบถ่ายทำกันยังไงบ้างเหมือนว่าแบบใช้เวลาแค่ไหน เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือแทบจะใช้โลเคชั่นที่นั่นเกือบทั้งหมดเลยใช่ไหม ใช่ ครับ ด้วยความที่ 80%เป็นเรื่องที่เกิดที่นั่นใช่ไหมครับ ก็ใช้โลเคชันที่เชียงรายเชียงใหม่ผสมกันทั้งหมด แต่ว่าที่เห็นนะมันไม่ได้ที่เดียวด้วยนะ หมายถึงว่า เยอะมาก เราต้องอย่างแรกเลยเราสร้างแมปของหมู่บ้านนี้ขึ้นมาก่อนว่าหมู่บ้านนี้มันต้องมีอะไรบ้าง เราก็วาดแมปขึ้นมา
แหมไม่ได้ส่งภาพอินเสิร์ตมา จริงทำอินเสิร์ตนะ เราต้องสร้างแมปขึ้นมาว่าอ๋อที่หมู่บ้านนี้นะมีผาบันดาวมีเนินผีมีน้ำตก มีตรงนี้อนามัยอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปหาแต่ละที่ให้มันแมทพอแมทได้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาทำหมู่บ้านว่าจริง ๆ ทางเข้าออกมันจะเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาเดินมันต้องเดินแบบนี้หมู่บ้านต้องแบบนี้ แล้วจริงๆบางมันอยู่ไกลกันแบบคนละอำเภอห่างกัน6 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเดินออกจากบ้านนี้มาอีก6 ชั่วโมงถึงจะได้ไปถึงตรงนู้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นเงื่อนไขของการสร้างแต่สุดท้ายมันก็ออกมาได้แบบค่อนข้างสนใจมากครับ จริงน่าชื่นใจอ่ะในฐานะนัก ครับ แสดงครับ พอเจ ครั อบ โปรดักชันแบบนี้อ่ะอย่างนี้ก่อนดีกว่า โอเค นี่คือเรื่องแรก แล้วต้องเจอซีรีส์ที่พ่วง เล่น เล่นว่าวตอนฝนตก เล่นว่าวตอนฝนตกเฮ้ย คือผมขอพูดตอนเล่นว่าวเลยแล้วกันนะ เออ คือผมตอนเล่นว่าวผมวิ่งตั้งแต่รองเท้าผมยังลอยได้ปกติพี่จนสุดท้ายผมกระโดดวิ่งไม่ได้แล้วเพราะมันติดที่พื้นเพราะโคลนมันหนาแบบ แล้วมันเป็นเหมือนดินเหนียวอ่ะ มันคือดินเหนียวดินแดงอ่ะพี่ที่มันแบบกระโดดไม่ได้แล้วอ่ะแล้วจะมีซีนที่ผมล้มเนาะ ใช่ โยมพูดได้ปะ เล่าได้หมด ผมล้มอ่ะพี่แล้วจังหวะที่ผมล้มอ่ะมันมีก้อนหินอยู่ก้อนหนึงอยู่ข้างล่างผม โอ้ย แต่ไม่ต่างคัดก็ต้องเล่น เล่นต่อเล่นต่อนั่นแหละความการถ่ายทำนี้มันยากลำบากมันแบบด้วยเวลาที่มันมีเฉพาะความจำกัดของมัน แล้วก็โลเคชั่นที่ค่อนข้างที่จะยาก ถึงแม้ว่าตอนนั้นผมจะมีสภาวะทางจิตใจอารมณ์เป็นยังไงผมก็จะต้องมิกถ่ายต่อ อย่าให้ต้องพูดเรื่องนี้ต้องพูด คือมันถอยไม่ได้แม้กระทั่ง ไม่มีเวลาจะอ่อนแออะคุณกวาง อืม ต้องใช้คำเนี้ย ผม เขาเจอ คือต้อง โจทย์ บอกก่อน นี้ ว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผม ผมไม่เคยทำงานการแสดงแบบนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยเราไปที่นู่นวันแรกไม่ใช่มันคือคิวที่2ถ้าผมจะไม่ผิดนะคิวที่2มันเป็นซีนแบบเล่นกับเด็กเฮฮาเลย แล้วโดยพื้นฐานผมเป็นคนไม่ได้อยู่กับเด็กอ่ะผมไม่รู้ว่าผมต้องแฮนเดิลเด็กยังไง หรือว่าต้องเล่นกับเด็กยังไง ผมก็เลยโดนเลยออกว่า มันไม่ได้ผมเล่นเทคแล้วเทคอีกเทคแล้วจนสุดท้ายมันเขาก็ปล่อยผ่านสุดท้ายผมเดินออกมา แล้วผมก็แบบเดินออกมานิ่งๆคนเดียวเลย เฟลแล้ว เฟลแล้วเพราะมันแบบมันยากอ่ะ ยาก มันยากสำหรับผมมากกับการแสดงแล้วผมก็มา จะร้องไห้ จะลองละ แล้วสิ่งที่เราทิ้งคืออะไร เงยหน้าอย่าเพิ่งเงยหน้าไว้เงยหน้าไว้ เดินหน้าไว้ มิกเงยหน้าไปเข้าฉากให้พี่ เดี๋ยวไม่เข้าเดี๋ยวไม่เข้าเดี๋ยวมึงจะตามไม่ได้ ผมเดิน ตรงเลยนะเนี่ยเข้าฉากนี้ไม่ได้ ผมเดินผมปาดตาแล้วผมว่าไงเด็กๆ คือพอมาคิดถึงตอนนี้เราอะโหดร้ายกับน้องมากเหมือนกันแต่นาทีนั้นมันไม่ได้จริงด้วยปริมาณซีนแต่ละวันน่ะที่มันต้องถ่ายอะมิกอย่าเพิ่งร้องเข้าใจนะเข้าใจเว้ยว่าฮึบเงยหน้าน้ำตาไหลอ้าวทุกคนพร้อมครับมาเลยอะไรอย่างเงี้ยพอมาคิดตอนนี้แบบ ใจร้าย โหดกับน้องแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่แบ ผ บ มชอบนะสนุ ที่ ก ดี ดี เนาะ ใช่ จบจากนั้นยังไปร้องไห้อยู่อีกไหม โน่นในวันต่อมา เอาแล้วต่อมา ในวันต่อมา ถัด คือ มา คือมาเลย next ไม่รู้จะ day คนนู้นด้วย คืนนั้นเรามีการคุยกันว่าโอเคพรุ่งนี้จะเป็นวันของเอิร์ธมิก เขามาคุยกับผม จะไม่ เขามาคุยกับผม จะไม่ให้พลาดเลยสักอย่าง เอาไปคุยกัน ครับ ไม่ได้เว้ยเราต้องสู้ ต้องได้ นะ เราต้องสู้ เพราะว่าพี่ออฟเขามาหนักขนาดนี้แล้วก็ต้องแบบเข้าสู้เลย แต่สุดท้ายแล้วผมก็ไม่ได้สักทีซีนนี้เป็นซีนไหนนะฮะซีนที่ เดินคุย เดิน กัมา คุยกัน ไม่ได้เดินไปเดินมาเดินจนแบบเกือบจะถึงกรุงเทพแล้วอ่ะ เดินใจจัง แล้วเราก็ เดินไปเดินมา มั นั่ น นแห เป็น ละ สตีแคมแฮนด์เฮลต้องเดิน ใช่ ตามถอยหลังแล้วแบบเราก็แบบไม่ได้สักทีมืดก็มืดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความเฟลเหมือนกัน เฟลต่างคนต่างเฟลแต่ที่ผมเฟลรู้สึกว่าแบบมันดึกแล้วด้วยทำงานแข่งกับเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมเครียดมาก ผมก็แบบพี่ออกก็เรียกมาคุยหน้ามอนิเตอร์ ผมก็นั่งเฉยๆพูดเลยพี่ เดี๋ยวเข้าใจเว้ย กำลังเอื้อมมือไปแตะ พี่อย่าเพิ่งแตะ กำลังเอื้อมมือไปแตะ อย่าโดน อย่าแตะพี่อย่าแตะ ตัว พี่อย่า ผมครั แตะ บ ขอแตะมาพักอ่ะมา แบบก็ ร้องให้เสร็จ ร้องให้เสร็จ ร้องซะให้เสร็จเฮ้ยเข้าใจมันกดดัน เข้าใจ มัน2 วันแรกถ่ายวันละ18ซีนติดกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเช็ดน้ำตานะไป เหมือนกันเลย โดนเหมือนกัน เพราะมันไม่มีเวลาให้แบบคิว อืม มันต้องไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆซีนต่อไปมันรออยู่ จนแบบจนเขาอ่ะกลายเป็นแพนิคแล้วเขาก็กลัว ใช่ผมมากลัวพี่ออฟไปเลย เขากลัวพี่ออฟเขามาบอกเขาแบบ ใช่ เขาแอบมาคุยกับผมอะ อันนี้เคยรู้ไหมอันนี้เค ไม่ ย รู้ รู้ไหม ไม่รู้ว่ากลัว ผมถามเดี๋ยวก่อนเขา เอาต่อเลย ผมถามมิกว่ามิกฉันกลัวพี่ออฟหรือเปล่าวะ อันนี้ ใช่เพราะว่าฉันรู้สึกว่า ฉันเหมือนไม่กลัวแต่จริงๆแล้วฉันรู้สึกว่าฉันกลัวว่ะ คือโดยปกติผมเป็นคนชอบสังเกตคนโดยเฉพาะพี่ออฟกับพี่เอิร์ธเพราะว่าผมสนิทกับเขาไงผมก็จะ เดี๋ยว ดู ต้องเล่าก่อนว่าเมื่อก่อน
กับพี่ออฟเนี่ยสนิทกันมากเล่น ใช่ โอ้โหกินข้าวด้วยกัน คุยเล่นกันไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่พอพัดทำงานก็อีกแบบหนึ่งก็มี ก็คือผมเห็นแล้วแหละเมื่อก่อนอ่ะเราอยู่ในพาร์ทที่เขาแบบกินเล่นกันเที่ยวเล่นกันเนี่ยปกติ คุยเมาส์ไปเรื่อย แต่พอไปพาร์ททำงานเนี่ยพอเขาโดนพี่ออฟแบบเทคบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย พูดเรื่อย หลังจากที่เขาร้องไห้ไปวันนั้นเขาก็ นิ่ง เปลี่ยนไปสังเกตใช่ไหม เทคเสร็จเดินหนี ใช่ กลับบ้านนอน เดินหนี โรงแรมด้วยกันเดินนำคือไม่ทักเลยทำยังไงก็ได้ให้ห่าง ไม่ค่อย กัน กินข้าวก็จะหงอยๆจ่องๆแบบไม่ค่อย ทำยังไงก็ได้ให้ หลบตาางเงี้ ให้อยู่ห่างผมมากที่สุดเว้ยจนเราก็แบบไม่ได้ว่ะถ้าเราทำงานแล้วเราจะเสียความเป็นพี่น้องอันเนี้ยเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน แล้วเลยส่งเทคประกาศ พวง สิท มา ธิ์ ลั ไป ยเอาไปส่งพวงมาลัยส่งพวงมาลัย ส่งเทคประกาศสิทธิ์ไปว่านอกเวลางานอ่ะกูคือพี่น้องกับมึงนะ คืออย่าเอาเรื่องงานปนเข้ามาในส่วนตัวอย่างนี้เราจะสูญเสียความเป็นพี่น้องกันไปไม่ได้ เขาทำไงร้องไห้ เรา แต่ว่า ไม่ ไม่ เล เลย ย ให้ปรบมือในซีรีส์นี้มีอะไรให้ร้องไห้ ใช่ครับ คือแค่อ่านเทคที่พี่ออฟส่งมาคือผมแบบร้องไห้โดยที่ไม่ต้องแบบร้องไห้ต้องแบบคือร้องไห้มาเอง คือนา อะ ทีนั้นเราก็คิดจริง ๆ ว่าไม่ได้เราทำงานเราจะสูญเสียความเป็นพี่น้องต่อกันไปไม่ได้ เราต้องแยกแยะให้ได้ว่าเฮ้ยเราคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เพื่องานอะไรอย่างเงี้ย พอร้องไห้แล้วมัน โหดเหมือนกัน ปลดล็อกเราปะพอเห็นเท็กซ์อันนั้นน่ะ ปลดล็อกเลยครับ ผมเข้าไปคุยกับพี่ออฟเลยว่า พี่ผมขอบคุณมากพี่ที่พี่ส่งเทคแบบนี้มาผมทำให้ผมแบบปลดล็อกตัวเองไปด้วยทันที่จะให้กล้าที่จะปรึกษากันในเรื่องของงานมากขึ้นอะไรเงี้ยปกติตอนแรกผมคิดว่าไม่กลัว เพราะว่าผมรู้สึกว่าโอเคคุยได้ โกหกอะแต่มาโกหก ใช่ ไม่เนียนอะ ใช่แต่ผม คือ พอ เลิกกองก็เดินหนีแบบไกลมาก อะ อะ มันชัดมากๆอ่ะ กินข้าวก็แยกโต๊ะไปนั่งเลยอย่างเงี้ย แต่พอคิดไปคิดมา ว่ะกูก็กลัวเขานี่หว่าก็เลยต้องยอมรับตัวเองก่อน แล้วค่อยไปคุยกับพี่ออฟครับ พี่ขอนิดเดียวครับ ครับ นี่ถามเมื่อกี้เราเล่าแต่เรื่องความยากลำบากกันมา ครับผม อยากรู้นิดนึงครับพอเมื่องานมันจบแล้วอะซีรีส์งานจบถ่ายเสร็จซีรีส์เริ่มออนสุดท้ายเรามองความยากลำบากอันนั้นน่ะมันให้อะไรกับเราบ้างที่เรา โอ้ย เรียนกับมันไปอะ แน่น มันให้เยอะมากเลยสำหรับมิกด้วยความ ค ที่ รับ มันเป็นเรื่องแรกแล้วเป็นการถ่ายทำที่เหมือนเราไปกินอยู่ด้วยกันเข้าแคมป์ด้วยกันเป็นเดือนอะพี่ ความผูกพันแบบมันผ่านอะไรกันมาเยอะไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ มันมีเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วแบบคนที่อยู่ข้างเราตลอดก็เป็นแบบเป็นทีมงานทุกคนเป็นพี่ออฟอะไรเงี้ยในขณะที่ผมแบบร้องไห้จะเป็นจะตายเพราะแบบผมช็อกอยู่ก็มีเขามากอดข้างๆผมแล้วก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรพี่เป็นห่วงนะรู้เปล่าแล้วแบบ มันสัมผัสได้หมดเลยว่าทุกคนแบบ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากแค่ไหน อย่างผมนี่คือหลักๆเลยคือเรื่องของการทำงาน เพราะว่าพี่ออฟพูดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ตัวเอิร์ธเองแล้วเอิร์ธก็คิดเหมือนกันว่า เรื่องนี้จะเป็นบทพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น ว่าเอิร์ธทำได้ มันทำให้เราเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างในการทำงานในวงการมากขึ้น การใช้ชีวิตในวงการ การอยู่กับคนอื่นในวงการหลาย ๆ อย่างเลยครับความอดทนความเรียน acting อะไรเงี้ยฮะแล้วก็การทำการบ้านกับตัวละครทุก ๆ อย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้มันสอนผมทุกอย่าง สำหรับผมก็คงทุกๆงานมันพอเสร็จมันตกตะกอนแล้วมันก็จะเหลืออะไรทิ้งไว้ให้เราเป็นบทเรียนเสมอเนาะอันนี้สิ่งที่ได้มันก็จะเป็นอีกไบเบิลหนึ่งสำหรับที่ให้เรารู้ว่าถ้าโปรดักชันต่อไปเราต้องคิดอะไรกับมันมากขึ้น เราจะวางแผนยังไงให้รอบคอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็รวมถึงก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ในแง่ที่ถ้าจะไปทำละครที่ใหญ่ขนาดนี้ ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างวะอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ครั นั บ กแสดงกลัวเราจะทำยังไงวะ ให้ส่งให้ส่งเทคซึ้งๆไปหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ปลดล็อกเลยครับ นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกเนาะให้นอกจากให้ประสบการณ์ชีวิตที่ดี ให้มิตรภาพที่ดีเราว่าสุดท้ายมันจะให้โน้ตฮาวเราสำหรับการเรียนรู้เพื่อจะไปพัฒนางานต่อไปใหม่ ๆ ของเราด้วยครับ ครับ ครับนี่คือ ขอบคุณครับ นักแสดงพุ่มกับจากนิทานพันดาวครับปรบมือหนึ่งทีขอพักแล้วอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งคือคนใน YouTube เยอะมากสวัสดี แล้วเราเครียดไปไหมคำถามเราดูเครียดไปไหม ไม่ นะ ไม่ โอเค สาระ ได้สาระช่วงสา ใช่ ระ ไม่แล้วผมดูคำถามของเราเนี่ยไม่เบานะ ไม่เบานะ โอ้โห อันนี้กรีดสุดก็มีก็ว่า คุณชาริสมาถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เรื่องนี้คือนิทานน้ำตาพันลิตรเฮ้ยรวมกันได้ด้วยเหรอ ได้ ผมว่า ผม ได้ ใช้น้ำตาทั้ง 20 กว่าปีของผมให้กับ ผมใช้คำนี้จริงๆผมพูดจริง ไม่เรายังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะ เดี๋ยวมีพีคกว่านี้อีกที่แบบร้องไห้ทั้งกองอ่ะ โอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไว้เล่า เขาสปอยมาแล้วหน่อยหนึ่งนะคุณ เออ ขออนุญาตอ่านก่อนนะครับ คุณราฟาครับ I don't understand anything
but I watched the series from Mexico ว้าว สวัส thank you ดี so much Thank you ครับ ทักทาย international fan ซะหน่อยครับมา Hello hello everyone everyone มีบอกว่ามีแฟนคลับชาวจีนนะครับ พิมพ์เป็นภาษาคาราโอเกะมาด้วยนะฮะ ว่า เอิร์ธมิกซูนะ F U F U ขอบคุ N ณ A ค ข รับ อบคุณนะครับ Thank you อ่ะคุณเราเข้าสู่ช่วงพาร์ทหลังคำถามอันสุดแสนเข้มข้นของเรา แต่ก็ไม่ เมื่อกี้ไม่เข้มข้นเหรอ ผมว่าเข้มข้นแล้วนี่เหรอ มันคนละแบบ กว่านี้อีกเหรอ เมื่อกี้เดี๋ยวต่อจากคำถามเมื่อสักครู่นึงคืออย่างเอิร์ธ ครับ เนี่ยพี่ออฟ ครับ คือเอิร์ธเรียนการแสดงมาโดยตรง ครับ แล้วกับเรื่องเนี้ยพี่เห็นอะไร เห็นเมจิกอะไรใหม่ ๆ ในการแสดงของเขา หรือเราเห็นเมจิกอะไรใหม่ ๆ ในแบบการกำกับของเขาอะไรอ ผ ย่าม ง ว่า เงี้ย ให้น้องตอบดีกว่า คนน่าจะอยากฟังน้องตอบ ผมจบละครเวทีมาครับ อ๋อไม่ ซึ่งถ้าถามว่ามันตรงสายมันก็อาจจะตรงสายได้นะ แต่ผมเคยทำเมื่อก่อนผมเคยทำงานในวงการมาบ้าง ถ่ายโฆษณาถ่ายแบบโปสเตอร์อะไรเงี้ยฮะแต่มันก็ไม่ได้จริงจังมาก แต่ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ตัวผมเลยอะผมชินที่จะอยู่บนเวทีมากกว่า แล้วก็ชินที่จะเห็นคนดูไม่เป็นแค่เงาโดยไม่เห็นคนดูเป็นแบบเป็นคนไม่มีคนตัดสินว่าไม่มีผู้กำกับมาครับมึงไม่เอาอันนี้ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนตัดสินว่ามึงซาวไม่ได้ เราชินที่จะอยู่บนเวทีแล้ว go on ไป ถ้าผิดอะไรเราก็แก้ไขสถานการณ์ไปชินอย่างนั้น แต่พอเริ่มทำงานจริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะ ในวงการบันเทิง มันทำให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับวงการบันเทิงมากขึ้น โดยการเข้าหาคนมากขึ้น ตอนแรกเลยผมเป็นคน introvert มากแบบอยู่ห้องแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยสำหรับเรา แต่พอมาทำงานตรงกลางเราต้องชั่งน้ำหนักตัวเอง แล้วก็หาตรงกลางให้เจอกับการทำงานแล้วก็ความเป็นตัวเองครับ มันเหมือนวงการนี้มันสอนเราให้เราโตขึ้น ผมรู้สึกว่า respect ต่อวงการบันเทิงมากมันทำให้เราโตขึ้นครับ กับคำพูดของคุณแม่ที่ ครับ สอ ผ น ม เราว่าโลกนี้มันโหดร้ายอะครับ ฮะ ทุกวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับมันเป็นจริงอย่างนั้นไหม ถ้าเรามองในด้านว่ามันโหดร้ายมันก็โหดร้ายจริงๆอะนะเพราะมีเหตุการณ์แบบนู่นนี่นั่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ที่เรามองมากกว่าว่าเหตุการณ์เนี้ยมันส่งผลกับเราขนาดไหน เราแก้ไขได้ไหมถ้าเราแก้ไขไม่ได้เราแค่ปล่อยวาง แต่ถ้าเราแก้ไขได้เราก็แก้ไขมันเลย แล้วก็จงใช้ยังมีสติ อันนี้ทุกคนควรจะมีสติในการทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่เรื่องของความโหดร้ายนี่ก็คือผมมองว่ามันก็มีทั้งมีความโหดร้ายแล้วก็มีเรื่องที่ดีอยู่บนสังคมนี้ครับต้องชั่งน้ำหนักกันดีๆแล้วก็มองออกมาเราอย่าเอาตัวเราเข้าไปในเรื่องที่มันโหดร้ายครับผม ครับอ่ะทางด้านมิกซ์ ครับ งานแสดงเรื่องแรก พี่รู้ว่ามิกซ์ต้องกดดันมาก กดดัน อย่าง ครับ ที่เราคุยกันนะพี่ออฟว่า EP แรกเราเห็นตัวละคร ทุกค่ะ 80%ถ้าเอาไม่อยู่คิวนึกออกไหมพี่ แล้วกับการทำงานจริง ๆ แล้วพอได้ก้าวเข้ามาทำอาชีพนี้จริง ๆ มันรู้สึกไงบ้างครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมอะเรียนสายวิทย์มาโดยตลอด ขนาดผมเรียนมหาลัยผมก็ยังเป็นสัตวแพทย์ไอการทำงานเบื้องหลังงานแสดงอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ไกลตัวผมมากๆ ผมไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นยังไงมาก่อนอะไรเงี้ยจนได้ลองมาแคสติ้งดูอะไรเงี้ยแล้วได้รับโอกาสจากพี่ออฟอะไรเงี้ยมันก็พอไปกองวันแรกผมยังไม่รู้เลยคืออะไรคือแอคชั่นคัทวันที่ถ่ายไพลอตพี่ออฟยังไม่แอคชั่นผมเล่นไปแล้ว ใช่ใช่ใช่ คือผมไม่รู้มันคืออะไรการแสดงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย จากศูนย์จริงว่ะ ผมแบบศูนย์มากคืออะไรนะพี่อะไรเงี้ยกล้องสองคือฮะ กล้องสองคือก ล้องสอง ะไร คืออะไร แต่แบบพอมาได้มาทำเนี่ยมันก็ทำให้ผมเห็นอะไรมากขึ้นทำให้ผมได้รู้จักว่าการทำงานในกองเป็นยังไงเนี่ยมันสอนอะไรเยอะอะฮะแล้วก็พูดถึงในด้านอะไรดีพี่ออฟ ช็อต ทำไม ด้านนี้ฮะด้านการเรียนรู้แล้วกัน ค เพ รับ ราะว่านอกจากการเวลาถ้ามันเป็นเรื่องแรกที่เราได้เข้าไปเป็น ฮะ ตัวละครใครคนใดคนหนึ่งก็คือเทียนนั่นแหละ ใช่ เข้าไป ฮะ อย่างแบบจริง ๆ เราได้เรียนรู้อะไรจากเขาบ้างไหม ได้เรียนรู้เลยสิ่งหนึ่งที่ผมได้เลยก็คือชีวิตของเขา turning point ของเขาอะสิ่งที่เขาทำให้เขาเปลี่ยนคือการที่เขากำลังจะเสียชีวิตลง การที่เขากำลังจะตายลงเนี่ยกว่าผมจะไปถึงจุดที่ผมรู้สึกว่า เราต้องไปคิดอย่างนั้นจริงๆแล้วนะว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่มีชีวิตต่อเราจะมองภาพครอบครัวยังไง จะมองภาพการดำเนินชีวิตยังไง
แต่ก็พี่ออฟก็ทำให้ผมไปถึงจุดนั้น แล้วพอมาถึงจุดนั้นเองมันทำให้ผมระลึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยจริงๆชีวิตเรามันแค่นี้เลยอะ อืม สิ่งที่เราควรทำมันคืออะไรอะเรากำลังพิสูจน์อะไรกับใครหรอ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือทำอะไรก็ได้ที่เราจะมีความสุข respect กับตัวเอง แล้วก็ respect คนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ ตอบดีปรบมือค่ะนึกอะไรไม่ออกส่งเขาปรบมือ นั่นแหละโอเค ส่วนคุณออฟ ครับผม คุณออฟอะ ครับผม ไม่คุ้นเลยว่ะพี่เอาจริง ปกติเราคุยกันหยาบคายกว่านี้เย เรี อะ ยกกันว่าอะไรอ่ะ ตัวดี อยาก จะเป็น รู้ เสียง เลยในกลุ่มเรียกกันว่าอะไร เสีย อะ งพี่ออฟจะเป็นโทนสูงๆหน่อยอีนุ้ยอย่างนี้ อันเนี้ยเราพูดได้ เราพูดได้ดีกว่า เราพูดอันนี้ได้ ซีรีส์พี่ออฟที่ผ่านมา ครับ ทั้งเชงเม้ง ครับ หรือ Dark Blue เพราะเรา Kiss ยังคู่กันดาร์กบูคิส ครับ ส่วนใหญ่พี่จะสอดแทรกประเด็น ครับ ความสัมพันธ์ของ LGBT อืม ไว้อย่างชัดเจน อืม หรืออาจจะพูดประเด็นเรื่องการคัมเอาท์อะไร ครับ เงี้ยเหตุผลไหนพี่มีเหตุผลอะไรบางอย่างแอบแฝงไหม ครับ กับการที่จะต้องสอดแทรกเรื่องราวเหล่านี้เข้าไปในซีรีส์ที่ตัวเองทำ ก่อนอื่นคือเราค่อนข้างอินเรื่องนี้เป็นพิเศษอยู่แล้วครับ ในเรื่องของ LGBT เนาะก่อนหน้านี้เราเคยทำซีรีส์ LGBT อย่าง JOK Bangkok มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ค้นพบว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสที่จะพูดประเด็นต่างๆ เหล่านี้ในสื่อหลัก คือตัวละครที่มีความหลากหลายทางเพศมักจะถูกกดทับอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเสมอ ได้เป็นแค่ช่างแต่งหน้า ได้เป็นแค่ตัวตลกattitude ในความรักยังไงคุณจะต้องผิดหวังช้ำรักลูกชายคนเดียวไปฆ่าตัวตายเราเติบโตมากับแบบนี้ตลอดเวลาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดอะในเมื่อชีวิตจริง ๆ มันไม่ต้องเป็นแบบนี้เสมออะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งต้นว่าเฮ้ยความเป็น LGBTQ ก็มีความรักที่ดีได้ คุณต้องเริ่มต้นจากการเชื่อก่อนว่าคุณจะมีความรักที่ดี หรือชีวิตพวกเขาเหล่านั้นมีอีกด้านหนึ่งที่มันน่าสนใจเสมอนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราสนใจเรื่องพวกนี้คราวนี้พอเราเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมซีรีส์บอยเลิฟอะเรารู้สึกว่าแมททีเรียลบางอย่างมันซ้อนทับกันอยู่ ซึ่งมันสามารถที่จะใช้ซีรีส์ BL ซีรีส์ Y เนี่ยครับเป็นเครื่องมือในการส่งผ่านแมสเสจต่างๆ เหล่านั้นได้ไม่มากก็น้อยมันทำได้นิดหน่อย คือถ้าพูดเรื่องนี้ลงรายละเอียดไปเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดซับซ้อนมากครับเราต้องกลับไปศึกษาวัฒนธรรมซีรีส์ของ BL หรือซีรีส์ Y และลักษณะเฉพาะบางอย่างของซีรีส์ LGBTQ ซึ่งมันเป็นประเด็นศึกษาที่น่าสนใจมากนะครับซึ่งอาจจะต้องลงรายละเอียดตรงนั้นไป คราวนี้คำถามว่าทำไมเราถึงใส่ประเด็นต่างๆ เหล่านี้มาก็อย่างที่บอกไปครับเรารู้สึกว่าเมื่อเราทำงานกับตัวละครที่มีความหลากหลายทางเพศเอาล่ะจะเรียก Y ไม่ Y อะไรก็แล้วแต่เราต้องยอมรับว่าเราใช้ตัวละครหลากหลายทางเพศมานำเสนอ เพราะนั้นเราควรจะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นกระบอกเสียงเล็กๆน้อยๆในการพูดประเด็นต่างๆ ทางสังคม เท่าที่บริบทของเรื่องนั้นมันจะเอื้ออำนวย มันทำไม่ได้ทุกเรื่อง 100% หรอกครับแต่เราในฐานะคนที่จะนำเสนอเราต้องพยายามบาลานซ์ให้มันได้ทั้งความบันเทิงและสาระที่เราพยายามจะสอดแทรกลงไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ และนี่คือคุณออฟครับอันนี้หลายๆครั้งที่เราจะแบบ จับเวลาอยู่แล้ว จับเวลา ต้องรีบตอบอ่ะ เหมือนรีบตอบมันต้องรีบตอบมันก็คิดว่าจริงๆ หลาย ๆ ครั้งเราอาจจะเข้าใจซีรีส์ Y เข้าใจซีรีส์ LGBTQ แยกก้อนกันหรือใดๆก็ตาม ครับ อันนั้นเป็นความเข้าใจของแต่ละคน ใช่ แต่มันก็คือวัฒนธรรมรูปแบบหนึ่งอย่าง Boy Love Series Girl Love Series หรือแม้กระทั่งซีรีส์ LGBTQ ที่เป็นตัวละครแบบอย่างโพสเนี่ยชอบมากสนุกบลาบลาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแต่ละตลาดกันไปเนอะ ใช่ แล้วแต่ ครับ target group อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราจะพูดกันจริง ๆ มันต้องเจาะจงไป เราต้องศึกษาเรื่องวัฒนธรรมซีรีส์ Y ก่อนว่าต้นกำเนิดมันมาจากอะไร แล้วขนบและลักษณะเฉพาะบางอย่างของมันคืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับคือเมื่อเราเข้าใจมันก่อนทั้งสองอย่างแล้ว เราจะได้รู้วิธีที่จะใช้มันเป็นเครื่องมือในการบอกเล่าอะไรบางอย่างได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ด้วยปัจจุบันเนี้ยผมเท่าที่เราเห็นเราจะเห็นว่ามีกลุ่มชุดความเชื่ออยู่ 2 กลุ่ม ซึ่งเราก็จะพอเห็นอยู่ว่ากลุ่มเรียกว่ากลุ่มสาววายเนาะกับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาก็จะดูคอนเทนต์หนักๆหน่อย LGBTQ ซึ่งมันก็จะมีความพยายามที่จะทำให้คอนเทนต์2อย่างนี้มันเป็นเรื่องเดียวกัน หรือมันช่วยพูดเรื่องเดียวกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่เรากำลังพยายามอยู่เสมอมาอยู่เรื่อยๆครับอย่างที่บอกว่าบริบทของบางเรื่องมันก็ไม่เอื้ออำนวยให้พื้นที่ตรงนี้มันทำอะไรได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ นอกจากความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นฮะมันมีอะไรที่รู้สึกว่ามันชุบชูใจแล้วมัน impact ความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เราเห็นจากสิ่งที่เราทำหรือว่าฟีดแบ็กเล็กๆน้อยๆจากใครบางคนที่แบบเราเห็นแล้วเฮ้ยสิ่งที่เราพูดมาเมื่อกี้มันกำลังทำงานของมันแล้วอะ มันทำงานกับผมเสมอในแง่ฟีดแบ็กเท่าที่ผมจำได้อย่างเช่นในเขามาเชงเม้งข้างๆผมเนี่ย
มันมีผู้ปกครองที่เขาดูแล้วเป็นแม่แล้วเขาก็บอกว่าโอเค ฉันเข้าใจแล้วว่าถ้าฉันมีลูกแบบเนี้ยฉันจะต้องคุยกับลูกแบบไหน ฉันจะโตมาเป็นแม่แบบแม่คนนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างในดาร์กบูคิดมีบอกว่าเขาอยากเป็นพ่อแบบพ่อพีทคือในดาร์กบูคิดเรากำลังพูดเรื่องว่าทำไมคนที่เป็นเกย์เป็น LGBTQ ต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนอื่นเฮ้ยคุณแค่เป็นคนธรรมดาก็ได้มันไม่ต้องแบบทำไมล่ะทำไมต้องประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วเมสเสจพวกเนี้ยมันสะท้อนไปถึงกลุ่มคนที่เขาใช้กำลังถูกกดทับด้วยความรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วเขาก็บอกว่าใช่ทำไมวะทำไมถึงไม่มีคนออกมาพูดประเด็นนี้สักทีแล้วพอเราพูดไปแล้วมันมีคนได้ยินน่ะอะไรพวกเนี้ยครับแค่นี้เองเรารู้สึกดีใจมากแค่มันคือ1ประโยคที่อยู่ในเรื่อง12 ตอนอ่ะโอ้ถ้ามันได้ทำหน้าที่ของมันแล้วผมก็แฮปปี้แล้วครับ ยอดเยี่ยมปรบมือให้ตัวเองครับ จริงๆเรารู้สึกว่า จริง เรารู้สึกว่ามันพูดได้อะแต่มันจะได้มากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละเรื่อง แล้วอย่างน้อยความคาดหวังของเราที่สุดก็คือ เหมือนเมื่อกี้ที่นุ้ยทำจะถามว่าแต่ละเรื่องอ่ะเราใส่ประเด็นอะไรที่ลงไปในคอนเทนต์ใช่ป่ะเรากำลังพาตัวเองไปในถึงจุดที่เรารู้สึกตั้งถามว่าทำให้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาได้ไหม โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคัมเอาท์กันทำไมเราต้องคัมเอาท์ทำไมเราต้องพูดเรื่องประเด็นอะไร ถ้าเราจะทีตว่าความหลากหลายทางเพศทุกคนมีความรักที่ดีได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องโฟกัสไหมว่า เรื่องนี้มันใช้ประเด็นอะไรวะ เพราะมันคือเรื่องรักของคนหนึ่งคนของคนคู่หนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าวันหนึ่งไปถึงจุดที่เราไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามว่า เรื่องนี้มันจะพูดอะไรได้ มันก็น่าจะดีถูกไหมครับ จีดใจ ชอบคำถามมงลงคำตอบมงลงเป็นอย่างนี้นี่เอง ขออนุญาตตกใจหนึ่งอย่างผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อชอบทำเกย์โอเคแบงคอก ครับผม ผมชอบเรื่องนั้นมากเลย เมื่อกี้พอได้ยินแล้วตกใจไปเลยเป็น เขียนบทเรื่องนั้นเราเขียนบทแล้วก็เป็นโจกำกับนั่นน่ะจุดเริ่มต้นก็มาจากแบบเฮ้ยเรากลุ่มคนกลุ่มนี้จริงๆเขาสามารถเป็นตัวเอกในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้อะเราก็ใช้เขาเป็นตัวเอกสิ ฉันเล่นด้วยนะซีซั่น2อะไปดูดิ เฮ้ยคนนี้เล่น ไม่รู้อ๋อเหรอ คนนี้มีอยู่ในซีน แต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสอง ชาวบ้านแปด เป็นชาวบ้าน8 เป็นชาวบ้านแปดมาจับผิดชาวบ้าน ชาวบ้าน8 อ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยเครียดเกินไปแล้วขออะไรสบายๆได้เลยอ่ะงั้นขอปรบมือสักหนึ่งทีเป็นกำลังใจให้กับผู้กำกับและนักแสดงด้วยนะครับอ่ะใกล้จะหมดเวลาแล้วแหละ จริงๆอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญ เราทำอะไรกันสนุกๆบ้าง สบายๆ เราพูดกันถึงช่วงนี้ครับ ได้เวลาไทม์ฮอปกันแล้ว เดี๋ยวเราจะหยิบภาพเก่า อุ้ยตื่นเต้น ๆ ภาพเก่ จริงปะเนี่ย าๆ แม้ว่ามิกซิลภาพเก่าสุดจะเมื่อไม่นานนี้ แต่ฉันไปหามาได้ เอาคนนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะเปิดภาพเก่าๆจาก Instagram หรือว่าอ่ะรูปนี้ครับ ผมเอง เอ้ย คุณรู้เปล่าว่าคุณถ่ายรูปนี้ไว้วันนี้ เมื่อปี 2015 ไม่รู้เลยครับจริงเหรอ เฮ้ย ปี On this day นี่คืออะไรเป็นคนถ่ายให้เขาเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ผมถ่ายเองฮะตอนนั้นไปแคสต์งานครับแล้วถ่ายเราเล่นๆเลยเมื่อก่อนเราไม่ได้สนใจว่าภาพลักษณ์ว่าตัวเองจะเป็นยังไง แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยไปเปื่อยฮะแล้วก็เลยถ่ายลงมาเป็นแบบนี้ฮะ เห็นแค่ตากับคิวก็รู้ว่าหล่อ จริงแต่คือด้วยความบังเอิญคือจริงๆ ตั้งโจทย์ว่าถ้าหารูปมาอยากหารูปที่มันตรงกับวันนี้ ซึ่งรูปนี้เป็นรูปที่แบบวันนี้ หลายปีมาก 2015อ่ะรูปต่อไปเลยดีกว่ารูปต่อไปรูปนี้ไม่ค่อยมีอะไร อ๋อ อันนี้ไม่รู้จะให้รีแอคคนซ้ายหรือคนขวาดี สวัสดีคุณน้ำตาลทิพย์นารีด้วยนะครับ สวัสดีครับตุ๊กตาลฮะอันนี้เพื่อนผมเองครับเป็นดาวครับผมเป็นเดือน อ๋อเป็นคณะ ใช่เขาก็ถือกระทา คือถ้าเห็นตอน ตอน เนี้ย ปีหนึ่งฮะ ถ้าเห็นตอนเนี้ยไม่ได้บทหัวหน้าภูหรอก เป็นอะไรฮะ เป็นครูเทียงอ้าวดูดิใช่ปะ แก้ ล่ะ มยุ้ยเชียว คนที่ได้เป็นครูเทียนคือน้ำตาลนะ เราไม่ใช่เหรอ เฮ้ย คือ น่ารัก ตอนนั้นจำได้ไหมว่าทำไมเราถึงเลือกแบบอยากเรียนเอกนี้กันแบบเอกการแสดงเอกละครเวทีอย่างเงี้ โอ้ ย บอกเลยว่าผมเลือกตามครูบอก อันนี้บอกตรงๆเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่ม .6 ครับ ช่วงที่สอบเสร็จแล้วมันก็ต้องมีเอ็นเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วครูก็เลยบอกว่าเอิร์ธลองเลือกอันนี้ดูสิเอิร์ธก็เลยเลือกลงไป แต่ตอนที่เขาจะมีจ่ายตอนสมัครสอบใช่ไหมผมลืมเพื่อนผมต้องโทรมาว่าแบบเฮ้ยมึงจ่ายค่าสอบยังบอกลืมเลยไม่ลืมเลยจริง ๆ ผมก็เลยให้เพื่อนคนนั้นจ่ายให้ก่อน เราก็เลยสอบแล้วเราก็เลยได้เข้ามาเป็นนิสิตมสวครับ ซึ่ง ฟุกไหมอะ ค่อนข้าง แต่ก็ต้องไปขอบคุณครูคนนั้นนะ ใช่ก็ต้องขอบคุณครูแล้วก็ขอบคุณเพื่อนคนนั้นด้วย ที่ช่วยเราช่วยดันเรามาถึงจุดนี้ได้ ใช่ จริงฮะ คุณน้ำตาลก็เป็นอีกคนที่น่าสนใจเดี๋ยวคงมีโอกาสได้พูดคุยกันในอนาคต เขาฝีมือฮะงานฝีมือ ยืนหนึ่ง ครับ ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่ง รูปต่อไปครับรูปต่อไป เอ้ย มิกเล่าให้ฟังหน่อยอันนี้
เป็นไงบ้าง ไม่ใช่มีฉัน ไม่หมายถึงว่าให้มิกเล่าให้ฟังหน่อยว่าเห็นรูปนี้ เห็นรูปนี้ บ้างครับ รู้สึกยังไง ลองพูดถึงผู้กำกับคนนี้หน่อยครับ เขาใส่เสื้อไหมฮะโทษที ใส่จ้า อ๋อใส่เสื้อโอเคโทษทีปกติเวลาเขาถ่ายวิวเขาไม่ค่อยใส่ จ้า เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเต็มเครื่องพี่เลย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาแบบชอบถอด เขาถอดเก่งมาก อ่า ชอบเก่งมาก เอานะเนาะนานๆที สวยดีค ที่ รับ อันนี้คือตอนสเกลโลเคชั่น ใช่ใช่ใช่ แล้วเป็นไงบ้างครับตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อยว่า คือพอไปเห็นที่นี่เราก็แบบรักอ่ะตกหลุมรักบรรยากาศตกหลุมรักว่าใช่ผาบันดาวในฝันมันคือแบบนี้แหละ เราก็แบบถ้าฉันเป็นเทียนฉันก็คิดอย่างนั้นว่าแบบนี่คือที่ของฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราเลือกมันโดยเราไม่ได้คำนึงถึงบริบทที่เราต้องถ่ายยังไง เพราะว่าอันเนี้ยเดินเท้าขึ้นไปประมาณเกือบกิโลเราก็ไม่มีไฟ ไม่มีไฟฟ้าเพราะฉะนั้นการถ่ายทำก็คืออ่ะยังไงล่ะ เดือดร้อนชาวบ้านแล้วคราวนี้แต่ว่า ไม่เป็นไรคิดเอาทีหลังอย่างที่บอก ก็จะเรียนรู้ว่าถ้ากลับไปทำละครมึงอย่าทำแบบนี้นะ คุณอ๊อฟก็เลยจัดตั้งเป็นแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะไม่ใช่ใช่ปะอุ๊ยตลกนะ รายการตลกรายการเอนเตอร์เทน รายการตลก เทิงแหละ รูปต่อไปดีกว่าครับไปครับอันนี้ คนนี้พูดดีกว่า ตอนถ่ายเทรลเลอร์ ใช่ครับ ตัวที่แล้ว ใช่ใช่ ผมสารภาพเลยว่าหลังจากที่ถ่ายเสร็จอะผมกลับบ้านไม่ได้เช็ดหน้าไม่ได้เช็ด หลับเลย เรื่ เหรอ องสำอาง น ผ อน มหลับไปเลยผมน็อกมาก ต้องบอกว่าคืนก่อนหนานั้นตื่นเต้นมาก ไม่เคยถ่าย ไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ตื่นเต้น ตื่นเต้นจัดแล้วก็แบบกลัวด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ย มันเป็นการออกจากคอมฟอร์ทโซน ใช่ มันเป็นการออกจากคอมฟอร์ทโซนเลยอะ มัน สำหรับผมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโอเคเตรียมพร้อมนะครับ มันเล่นยังไม่ได้สั่งแอคชั่น เล่นเลยออกก่อนเลยแบบตื่นเต้นจัดขนาดไหนแบบไม่เคยขนาดไหนถึง แล้วพอ บบ หมดบทตัวเองก็เดินออกกูยังไม่ได้สั่งคัดคือต้องอยู่ก่อนให้กล้องรับก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คื คั อ ด รู้ว่า เองแอคชั่นเอง ฟัน ทุก เอ อง ย่าง ฟันเอง ทุกอย่างทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ว่าแบบต้องแบบยอมรับว่ามิกแบบเป็นคนมีพรสวรรค์มากๆ แม้กระทั่งแค่ในเทรลเลอร์อย่างเดียวก็ทำให้เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยนักแสดงคนนี้มันเป็นนักแสดงที่น่าจับตามองแล้วรู้สึกว่าเราไม่เสียใจที่เลือกคนนี้มาจริงๆ ปรบมือให้ตัวเองอันนี้ ขอบคุณครับ ชอบรายการนี้คำถามแต่ละข้อดีฟดีจริง ดีฟมาก เสียงนั้นอ่านผิด ดีฟเดีย Deep นั่นเอง ดีฟดี ใช่ใช่ใช่ คุณ OGEM นะคะ จริงค่ะ พี่ออฟอยากเป็นนายเอกแหละ อุ้ยได้ถึงบทที่เราเป็นนัก แบบนั่งอยู่ตรงนั้นภาพต่อไปเดียวกับครับมา รู้แล้วนะ คือไปหารูปมิกซิลแล้วไม่มี ก็เลยต้องไปหา Twitter แล้วก็มีคนแชร์กันไว้ อันนี้คือสมัยที่ฝึกงาน ครับ ใช่ฝึก เล่าให้ งาน ฟังหน่อยค่ะคือทำไมถึงเลือกเรียนสัตวแพทย์ ทำไมถึงเลือกเรียนสัตวแพทย์ คือต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วผมเป็นคนชอบสัตว์มาก แล้วมันมีเรื่องราวในวัยเด็กที่ทำให้ผมแบบผูกพันกับสัตว์คือผมอะเลี้ยงแมวตัวหนึ่งแล้วเหมือนแบบเขาแบบสนิทใจกับผมมากอะผมนอนอยู่ใช่ปะเขาก็มาที่นี่ที่แขนผมให้เขานอนที่ไหล่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็คลอดลูกตรงนี้ ใช่2 รอบ2 ข้อแต่ว่าที่มันพีคก็คือก็เหมือนเป็นตาบาปในใจผมเลยนะคือมันมีลูกแมวตัวหนึ่งที่ผมชอบไปเล่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบที่อยู่ของจะอยู่ชั้น 2ตรงระเบียงอะไรเงี้ยที่แมวอยู่ผมก็อุ้มเล่นเนี่ยแล้วแบบผมตกใจอะแล้วน้องหลุดร่วงไปแล้วแบบอีกฝั่งของบ้านมันมีสุนัขอยู่อะแล้วแบบน้องก็โดนกัดอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบทำให้ผมแบบเสียใจแล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมมีโอกาสสักครั้งหนึงผมก็คงแบบ คลอดลูกแมว ไม่ใช่ มันมีทางอื่น ไม่ใช่ผม มีทางอื่น ถ้าแบบผมรู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันแบบทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นหมอ อยากเป็นอะไรที่มันแบบดูแลใครสักคนได้อะไรเงี้ยแบบช่วยต่อชีวิตเขาหรือช่วยดูแลใครได้อะไรเงี้ยแล้วผม เนี่ยก็คือคำถามเรื่องให้โอกาสไม่ใช่มาจากความฝันนี่ไง มาจากน้อง แล้วก็นั่นแหละแล้วคุณแม่ก็สนับสนุนให้เรียนแบบสายการแพทย์ผมก็โอเคผมเอาสัตวแพทย์ครับ ครับ ไม่ใช่ดีเพราะพวกเราแล้วแหละเมื่อกี้ จริง ไม่เกี่ยวกับพวกเราเลยไม่เกี่ยวเลย พอแล้วผมก็ตอบไล่กูห่อเลย เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าจุดที่มิกเริ่มเรียนสัตวแพทย์ แต่ เป็น ดี เพราะ นะฮะ เพราะจุดนี้ ใช่ใช่ คนดูอยู่ 1,000 คนนะคะ YouTube สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดี เฮ้ย ครับ คนเยอะ ผม คือคาร์เวอร์มีรูปอีกไหมนะ น้องดีมีอีกไหม เราคุยได้ถึง ไม่มีแล้ว 5 โมงเลยนุ้ยเราคุย อ๋อคุยไปเรื่อยๆเหรอ คุยด้ ไม่เธอมีอีกหลายคิว อ๋อ ปรบมือให้กับการทำหอกของเมื่อสักครู่ด้วยนะครับเยี่ยมช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่กวาง มาเลยครั เป็น บ ช่วงน่ารักแหละ หรือให้อ่านคอมเมนต์สักหน่อยสักนิดสักหน่อยไหมได้ครับช่วงแกงนักแสดงและผู้กำกับเมื่อกี้ก็คอมเม แก น ง ต์มา มากกว่าประมาณนี้ครับ
คุณ NUUUU นะครับ number one the best series in my life and I love เชียงราย I love ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทำไมไม่ใช่ซีรีส์กู ขอบคุณสิอะไรอย่างงี้ครับ เหมือนอยู่ในประชุมวิชาการเลยค่ะ ได้ฟังแนวคิดใหม่ๆอันนี้คำชมใช่ไหมครับ พิธีกรคือกระเป๋าเด่นมะ ฉันให้มันเข้ากับสีไฟได้ มาให้ไม่เหมือนคนอื่นเลย คุณสตางค์ PFC พี่ออฟค่ะ ขอบคุณครับ ภูมิใจในตัวมิกซิลนะคะ คุณวรานุชคุณโฟโฟ ชอบนักแสดงในเรื่องพ่วงกับดีหมดทุกอย่างนะโดนมิกตกตั้งแต่ EP แรก เดี๋ยวโดนตกนี่ต้องถามพี่กวางว่ารู้ไหมโดนตกแปลว่าอะไร รู้ครับรู้ ภาษากลุ่มแบบซีรีส์วายโดนตกก็เราใจเต้นเรา นึกออกผมไม่ได้อยู่ข้างในแต่ว่าติดตามอยู่ ส่วนนี้ด้วยความเป็นเพื่อนพี่ออฟก็จะไม่โดนตกอะนะ แต่ก็จะชอบคิดแทนตัวเองว่า ฉันต้องเป็นใครสักคนในเรื่องนี้แหละ แต่ก็จะคิดว่าฉันเป็นเทียนแต่ถ้าเป็นฉันจะเลือกพี่ยอด ใช่ ช่างยอดช่างยอด ไม่ ช่างยอด เขาเลือกใครหมอน้ำ ใช่ FC หมอน้ำ น้ำมนต์ดูอยู่เปล่าน้ำมนต์อีกนักแสดงอีกคนหนึ่งชอบมาก FC หมอน้ำ อ่ะคำถามในทานละกันนะครับ เมื่อกี้พูดอะไรกันอยู่ไม่รู้เรื่องเลยไร้สาระไปเรื่อยอ่ะโอเคครับ ความฝัน เอา2 นักแสดงก่อนละกันครับ พอได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้บอกว่าเข้มข้นมาก ทีเนี้ยความฝันหลังจากนี้ ในทั้งระยะสั้นหรือระยะยาวครับเรามองเห็นตัวเองอย่างไรในฐานะคนที่ประกอบอาชีพเป็นนักแสดง ของผมรู้สึกว่าผมไม่มีความฝันเป็นรูปธรรมอะนะเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เราแค่เต็มที่กับมันอย่างเช่นตอนนี้ผมทำนักแสดงเป็นอาชีพนักแสดงอยู่ ผมก็แค่เต็มที่แล้วเวิร์กกับมันให้ได้มากที่สุด แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุด ส่วนในอนาคตถ้าผมจะทำอะไร ผมก็คิดว่า ผมคงต้องมีความมั่นใจแล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็พยายามในเรื่องนั้นๆนะครับผมประมาณนี้ครับความฝันของผมแบบมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ครับ บิ๊กครับ ถ้าเป็นเรื่องความฝันในอาชีพนักแสดงใช่ไหมครับ พอเราได้มาทำงานตรงจุดนี้ แล้วผมมารู้ว่าเบื้องหลังจริงๆมันไม่ได้สบายเลยอะมันมีองค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบอะไรเงี้ยทุกๆคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วถ้าผมอยากจะเป็นนักแสดงที่รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการอ่านบทการแสดงมันยังมีบางอย่างที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกในอาชีพนี้ ถ้าใฝ่ฝันก็คงอยากจะปลดล็อกในเร็วๆนี้ครับ ครับ ในกรอบหัวข้อเดียวกันนะครับสำหรับความฝันเรียกว่าเป็นโกที่ผมมองไว้แล้วกันเนาะในระยะสั้นๆนะครับผมแค่ตั้งใจไว้ว่าใครที่มาร่วมงานกับผมแล้วออกไปจากซีรีส์ผมอ่ะต้องได้รับคำชื่นชมจากทุกคนว่าเป็นนักแสดงที่ดี และคำชื่นชมเหล่านั้นน่ะที่มาถึงตัวน้องๆอ่ะนั่นมันคือความภูมิใจของเราที่เราตั้งใจไว้แค่นั้นเองครับ โอ้ยน่ารักน่ารักส่วน คำถาม คำด่าพี่เราไปเอง อะไรนะ ส่วนคำด่าพี่เราไปเอง ใช่ ด่ามาก็ด่ากลับเป็นเล่น เอาใจเย็นตลก ตลก ครับบอกว่าไม่ได้อยากได้เครียดมาก แต่คำถามต่อไปเครียดเลยอ่ะ นี่แหละ คือพอมันเป็นชื่อเรื่องเกี่ยวกับต้องวางสคริปต์เลยเพราะรู้สึกว่า ใช่ พอพูดเรื่องว่าแบบพอมันเป็นเรื่องนิทานพันดาว ครับ คือเรื่องเล่าของการให้โอกาสเป็นโอกาสที่ 2 ของชีวิตอะไรเงี้ยลองให้แรปอัพชีวิตของแต่ละคนในจนถึงวัยเนี้ยครับถ้าวันหนึ่งอยากเล่านิทานเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองให้ลูกหลานฟัง อยากหยิบโมเมนต์ไหนในชีวิตขึ้นมาเล่าเพราะอะไร เราเล่าได้ก่อนเลย เพราะว่าเราจะทำให้คำตอบเนี่ยไม่ซีเรียส โอเคได้ เซตมาตรฐานไว้ก่อน ก็คือเล่าตอนไปไหนเสม็ดเหรอ อุ้ย ไม่มี เฮ้ย มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย เพราะเราคิดแล้วว่าเราอยากกลับไปเล่าช่วงชีวิตตอนมปลายให้ตัวเองหรือให้ทุกคนได้ฟัง เพราะว่ามันเป็นช่วงที่โรแมนติกที่สุดในชีวิตเลย ครับ อยากกลับไปบอกมันว่ากูมาไกลถึงตรงนี้แล้วนะ ว้ายมันเป็นอินเนอร์ไหนนะ ไม่ก็แบบเฮ้ยวันที่เราเคยคุยกันอ่ะ วันเนี้ยเราเดินมาทางที่เราไม่ได้เดินหลงทางเลยนะ เราเดินมาเรื่อยๆมันช้าหน่อยแต่เราเดินมาใกล้จะถึงจุดที่เราเคยบอกกับเธอไว้นะเว้ยอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นช่วงโมมชีวิตที่โรแมนติกดี ก็คงเอาชีวิตช่วงนั้นมันเล่าเป็นนิทานครับ งั้นผมขอเสริมนิดถ้านี้มันเป็นนิทานนะนิทานเรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่าอะไรฮะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ว่ามึงจะเดินช้าหรือเดินเร็วหรือเดินออกนอกเส้นทางบ้างแวะบ้างอะไรก็ตามแต่ถ้าไม่หยุดเดินวันหนึ่งจะถึงแน่นอนครับ โอ้ย และนี่คือคุณออฟนพนัทค โอ้ รับ โห
มาดีขนาดนี้ โอ้โหคนอื่นตายเลยนะ ไหนบอกว่าตอบแบบไม่ซีเรียสนะ ซีเรียส อยู่นะพี่ เรียก พู แค่ ด ส อ มิ ยู่ ธ นะ คำเดียวอ่ะ เอาใครก่อนดีครับ ผมก่อนก็ โอ ได้ เค ครับ มาครับ ผมอยากเล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวผมนี่แหละครับ ตอนช่วงอยู่มหาลัย ตอนที่ผมเพิ่งรู้ว่าแม่ป่วยมันทำให้ผมรู้สึกว่าโลกเนี้ยหลังจากผมได้ยินมือถือในกระเป๋าตัวเองสั่นมา ผมก็รับมือถือปกติ แล้วพี่สาวบอกว่าแม่ผมป่วยเป็นมะเร็งนะนั่นแหละโลกทั้งใบมันหยุดหมุนเลย ตอนนั้นผมจะไปดูหนังกับเพื่อน ผมบอกว่าเพื่อนกูไม่ไปละกูขอกลับบ้านดีกว่า ไปหาแม่ ก็โดยที่ผมบอกตั้งแต่ต้นรายการว่า ผมไม่ค่อยสนิทกับแม่ ไม่ค่อยสนิทกับพี่สาว แล้วมันในระยะในการเดินทางกลับบ้านไปเนี่ยผมคิดตลอดว่าทำไมเราตอนอยู่ด้วยกันทำไมเราไม่ทำสิ่งดีๆต่อกัน ไม่พูดคุยกัน ไม่ปรึกษากันในเรื่องต่างๆทำไมเราต้องมาเห็นค่าในตอนที่เขากำลังจะจากไปครับ เรื่องนี้มันก็อยากให้ทุกคนได้คิดแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆว่า ถ้ามีคนรอบข้างอยู่รอบข้างเราในครอบครัวหรือว่าเพื่อนอย่างเงี้ยฮะอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของคนรอบข้าง แล้วก็รักเขามากๆครับผม ครับ โอเคครับ และนี่คือเอิร์ธธีร ขอบคุณ พัฒ มาก น์ค ครั รับ บเยี่ยม เอาล่ะทำไมต้องเป็นคน เอาของผมเป็นเรื่องซอฟต์ๆแล้วกัน ซอฟต์ไหมไม่รู้นะลองดูครับ ขอให้ซอฟต์กว่าเรื่องน้องแมวเมื่อกี้ แล้วผมถูกไป เล เลย ยเลย ก็คือต้องบอกก่อนว่าผมกับครอบครัวผมเป็นพ่อแม่พี่อะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเราอบอุ่นนะพูดถึงอ่ะแล้วมันความอบอุ่นที่แบบผมได้รับความรักมาโดยตลอดผมโดนกอดโดนจูบโดนบอกรักตลอดเนี่ยมันบางครั้งมันทำให้เรามองข้าม จนเข้ามัธยมต้นครับด้วยความที่เราเริ่มโตเริ่มเป็นวัยรุ่นเราก็เริ่มติดเพื่อน เริ่มมีแฟน แล้วพอมันมาถึงจุดนี้มันแบบพอเราเริ่มแบบมีโลกส่วนตัวเราอยู่ห้องคนเดียวเล่นคอมเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราโดนทิ้งผมห่างกับครอบครัวมาแล้วผมก็ไม่รู้ผมจะไปคุยกับใครพอแล้วมันมีวันหนึ่งที่แบบผมซึมเศร้าไปสักระยะหนึ่งไปแบบซึมแล้วหนึ่งผมก็เดินเข้าห้องกินข้าวแล้วก็ไปนั่งร้องไห้ปุ๊บพี่สาวกับแม่ก็เดินมาก็แบบเป็นอะไรแล้วผมก็เลยเล่าให้ผมโดนทิ้งเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรต่อให้แบบคนทั้งโลกนี้จะไม่มีใครรักมิกหรือว่าแบบใครจะเกลียดมิกแต่แบบแม่กับพี่ก็รักมิกตลอดแล้วก็จะรักมิกตลอดไปปรบมือครับมิกสหภาพครับ ชื่อเรื่องนิทานว่าฉันนั่งร้องไห้ในโต๊ะกินข้าวได้ไหมอันนี้ได้อยู่นะเรื่องที่เรื่องอะไรดีชื่อเรื่องอะไร อดีตรักมสาม อดีตรักมสามฉันแบบคิดถึงคำว่าแบบรักร้อนหลังห้องเลยเป็นของมิกพี่ไม่กล้าแต่งให้พี่ไม่เป็นไรนะเป็นกำลังใจให้พี่ไม่แต่งชื่อเรื่องให้ดูกับพี่กลัว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ใจแป้ววันนี้คนอยู่กันเยอะมากเลยนะครับเยอะมากจริงๆ #PopLifeX นิทานพันดาวอันดับ 5 นะครับปรบมือค่ะขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับอ่ะคำถามสุดท้าย แล้วคนอื่นเขามาเขาพูดอะไรซีเรียสกันอย่างนี้ไหม นี่ก็ยังเบา อ๋อโอเค ใช่ไหมนี่ก็ยังเบานี่ก็ยัง ก็จะร้องไห้กัน เพราะว่าน้องอะไปที่อื่นเราไม่เคยซีเรียสขนาดนี้ ใช่จริง ปกติเราต้องมีทิชชู่สแตนด์บายไว้ อ๋อเหรอ คือไม่แขกก็พิธีกรไปก่อน คนที่ร้องไห้ที่สุดไม่ใช่บ่อยที่สุดไม่ใช่แขกนะ พิธีกร นี่ก็คือนั่งแบบเอนเตอร์เทนตัวเองไปกันแหละอ่ะคำถามสุดท้ายแล้วกันครับ ครับ สิ่งที่ให้สปอยกันคนละนิดคนละหน่อยแล้วกันครับ สิ่งที่จะได้เห็นหลังจากนี้ในอีก 8 EP ที่เหลือ พี่ออฟพูดว่า EP 3 นี่ต้องอะไรนะห้ามพลาดหรือว่าอะไรสักอย่างนะ คือมัน อะไรอยู่ในนั้นฮะ มันจะพีคขึ้นเรื่อยๆ ในทุกองค์ประกอบครับ ความลุ้นความfollow ชีวิตเทียนว่าเขาต้องไปเจออะไรบ้าง แล้วความสัมพันธ์ของเขากับหัวหน้าภูซึ่งแบบ เวลาทำงานเสร็จเราดูเองอ่ะเรามหัศจรรย์มากคือเราจะถอดหัวคนทำงานผู้เก่าไปนั่งดูเป็นคนดูแบบที่ไม่รู้อะไรเลยได้ แล้วมันก็ ลุกอย่างเงี้ยตลอดเวลาแสดงว่าเฮ้ยได้แล้ว คนงานผมเนี่ยดีนะนึกออกค่ะ นั่นแหละไม่อยากให้พลาดสักตอนครับฝากครับ ครับอ่ะนี่ครับ ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้มันก็มีข้อคิดของมัน ข้อคิดที่มิกได้ก็คือ มันทำให้เราเห็นความสำคัญของชีวิต แล้วมันก็จะ
เห็นชัดขึ้นในทุกๆ EP ครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือครอบครัวก็ตาม อ่ะ โอเค ครับ ขอสปอยก่อนอีกสองท่านนี้อีกสักหน่อยได้ไหมเราจะได้เห็นภูผาทำอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือ8 EP ที่เหลือ สิ่งที่ผมได้แล้วอยาก นึกออก แล้วผมอยากให้ทุกคนได้เสพแล้วก็ได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมคือ อาชีพของหัวหน้าภูผา ผมรู้สึกว่าอาชีพของเขาคือผมเลสเปกต่อตัวเขามาก อาชีพของพวกเขาคือเขามีอุดมการณ์เหมือนปิดทองหลังพระพี่ คือทุกคนต้องโอ้โหตื่นเช้ากลับดึกเพื่อปกป้องผืนป่าที่เขาได้รับหน้าที่ แล้วก็ ได้ครับ สัตว์ทุกตัวที่เขาแบบเห็นอะไรเงี้ย มันทำให้ผมรู้สึกว่าโหผมรู้สึกแบบใจฟูมากเวลา ผมได้ดูคลิปเกี่ยวกับเจ้าที่ผู้พิทักษ์ป่า ผมได้ดูเกี่ยวกับสัตว์ที่ถูกช่วยด้วยการด้วยมือพี่เขาเนี่ย ผมก็อยากให้ทุกคนอยากเห็นให้ความสำคัญต่ออาชีพของเขาด้วย แล้วก็เห็นความสำคัญต่อธรรมชาติครับผม นึกออกแล้ว EP 3มีเซอร์ไพรส์พูดงี้ดีกว่า เดี๋ยว EP 3มีเซอร์ไพรส์แล้วก็อีกนิดนึงจะปล่อยคือใครที่อ่านหนังสือนิยายมาแล้วว่านิยายก็แบบสนุกแล้วอะอันเนี้ยแกล้งทำเป็นลืมนิยายไป เพราะมันอาจจะไม่ได้เหมือนตามนิยายก็ได้ถูกไหม เขาจับมือกันเนาะพูดเยอะเยอะ ผมพูดเลยนะ ผมดู P3 แล้วผม ไปแอบดูตอนไหนก็ไอ้คนแบบเนี้ยเราเนี่ย พี่ก็เลย เป็นคนแบบเนี้ย ผมพูดเลยนะ EP 3นี่พลาดไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรหน่วยเหรอ พูดเลยว่าโต๊ะพี่ออฟพังครับผม ดู เดี๋ยวพี่จะรับหน้าที่เป็นคนพังโต๊ะเองนะคะ ไม่โอเคครับ อยากให้ทุกๆวันเป็นวันศุกร์จะได้ดูนิทานพันดาวทุกวัน respect ครูสีเทียนด้วยนะครับ โอเคอ่ะวันนี้ประมาณนี้ละกันแล้วก็ติดตามซีรีส์กันได้นิทานพันดาวทุกวันศุกร์20:30ทางช่อง GMM25 ครับหรือสามารถดูย้อนหลังได้ไลน์ทีวีนะครับ4:30ครับ ครับอ่ะแล้วคุณผู้ชมทุกคนครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้น QR ให้สักนิดนึงนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe YouTube ของ The Star Pop ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้พูดคำว่ากดกระดิ่ง ในทำนี้ กดกระดิ่งริงอ่ะครับอ่ะสแกนแล้วกด subscribe นะครับ YouTube ของ The Star Pop แล้วเดี๋ยวเราจะพบกับคอนเทนต์ exclusive มากมายทุกๆวันเลยนะครับผมอ่ะวันนี้ปมอย่างเกียวเกานี้อิ่มเอมมากนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากๆ ดีใจที่ได้พูดคุยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ออฟน้องมิกแล้วก็น้องเอิร์ธจากนิทานพันดาวครับโอเคกล้องกลับบ้านกล้องไหนนะกล้องนี้เราคุยกันอย่างนี้ได้เลย โอเคครับ พบกันใหม่กับ Pop Live ครั้งหน้าไม่ใช่ที่อื่น ที่นี่ The Star Pop นะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe YouTube ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกัน ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ